มาเร็วนี่มาแล้ววันนี้ที่ไก่ผู้พันนะครับนี่วันนี้มีไก่ผู้พันมานี่อันหนึ่งนี่นี่นะตัวนี้นะได้ไก่ผู้พันแล้วครับวันนี้ครับโชคดีมีสุข